우리 동영상으로 예배드리는 분들 다 함께 오늘은 요한복음 6장 68절의 말씀으로 우리의 신앙을 고백하도록 하겠습니다. ทุกท่านที่นมัสการอยู่ทั้งที่นี่และออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อด้วยกันในยอห์นบทที่6ข้อที่68นะครับ 시몬 베드로가 대답하되 주여 영생의 말씀이 계심에 우리가 네게로 가오리이까. พระองค์ทรงมีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์ 아멘. 여러분 우리가 매주 주일마다 신앙을 갖다 더 고백하고 확신하고 있어요. ในทุกๆสัปดาห์ในวันอาทิตย์นะครับเราสารภาพในความเชื่อในทุกๆสัปดาห์ 그 말씀을 어떤 말씀을 인용한 것이냐? แล้วพระวจนะเหล่านี้ที่เราสารภาพในความเชื่อนั้นเราเอาพระวจนะอะไรมาสารภาพ 베드로의 고백을 우리가 고백하고 เป็น 있습니다. คำสารภาพของเปโตรครับ 지난주에 베드로가 처음 고백이 주여 저는 죄인입니다라고 고백을 สัปดาห์ 했습니다. ที่ผ่านมาเราได้สารภาพต่อพระเจ้านะครับว่าข้าพระองค์เป็นคนบาป 그때 그 고백은 คำสารภาพนั้นนะครับ 갈릴리 어부의 출신의 상태입니다. คือสภาพที่เขายังเป็นชาวประมงชาวกาลิลี 그 베드로가 이제 오늘 고백한 겁니다. แล้วเปโตรในวันนี้ก็ได้สารภาพเช่นกันครับ 주님과 함께 동행하며 ว่าข้าพระองค์เดินทางไปกับพระองค์ 영생이 죽게 있는데 우리가 어디로 และ 가오리까? ชีวิตนิรันดร์อยู่ในพระองค์และข้าพระองค์จะไปที่ใดเล่า 사람들한테 인정받지 못하던 저 변두리에 있던 그 베드로가 이제 곧 예수님과 함께 중앙으로 중요한 곳으로 쓰임 받기 시작하는 เป 겁니다. โตรคนนั้นที่เคยอยู่ต่างเมืองอยู่ที่เมืองนอกต่างจังหวัดนั้นเขาได้เห็นและเดินทางไปร่วมในการงานที่สำคัญขององค์พระเยซูคริสต์ครับ 개인을 고백하고 나서 본격적으로 영생의 소망을 가진 상태로 시작하는 겁니다. นั่นหมายความว่าจากสภาพของคนบาปเขาอยู่ในสภาพที่เขามีความหวังในชีวิตนิรันดร์และเริ่มต้นครับ 그래서 우리 옆에 분을 축복해 주시기 เพราะฉะนั้น 바랍니다. ขอให้ทุกท่านอวยพรคนข้างๆของท่าน 하나님이 당신에게 영생의 선물을 พระ 주셨습니다. เจ้าทรงให้ของขวัญกับท่านเป็นชีวิตนิรันดร์ 여러분 선물 중에 최고의 선물이 ทุก 영생입니다. ท่านครับของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นคือชีวิตนิรันดร์ครับ 그럼 우리는 최고의 선물을 받았으면 당연히 기뻐해야 งั้น 됩니다. ถ้าเราได้ของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว เราก็ต้องปิติยินดีครับ 그 기쁨을 주시는 증거가 뭐냐? 오늘 그것이 예배입니다. แล้วหลักฐานที่บ่งบอกว่าเราปิติยินดีนั้นคืออะไรคือการยืนยันโดยผ่านการนมัสการในวันนี้ครับ 비록 우리가 지난주 세상 가운데 살면서 슬픔이 있었다 하더라도 และถึงแม้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราอาจจะมีความโศกเศร้าในโลกนี้ก็ตาม 우리에게 그 영생이 있기 때문에 แต่เพราะเรามีชีวิตนิรันดร์นั้นอยู่ 그 영생은 모든 것을 회복시켜 주는 것이기 때문에 และชีวิตนิรันดร์นั้นเป็นการลื้อฟื้นในทุกสิ่ง 여러분들은 오늘 예배를 통해서 그 영생의 축복이 회복되시기를 โดย 바랍니다. ผ่านการนมัสการในวันนี้ขอให้เราลื้อฟื้นพระพรแห่งชีวิตนิรันดร์นี้ทั้งหมดในวันนี้ครับ 그래서 오늘 내 몸에서 날짜라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 เพราะ 하겠습니다. ฉะนั้นในวันนี้เราจะแบ่งปันโดยหัวข้อผู้ที่เกิดจากตัวเจ้าครับ 이번 주도 여러분들이 스스로 한번 체크해 보시기 ใน 바랍니다. สัปดาห์นี้ขอให้ทุกท่านลองตรวจสอบหรือเช็คตัวท่านดู 그래서 질문해 보시기 และ 바랍니다. ขอให้เราลองตั้งคำถามครับ 말씀을 들을 수만 있다면 ถ้าเราสามารถฟังพระวจนะได้ 여러분 세상에 많은 것을 가진 사람이 말씀을 듣지 못한다고 하면 ทุกท่านครับแล้วถ้าคนในโลกที่ถือครองทุกสิ่งทุกอย่างกลับไม่สามารถฟังพระวจนะได้ 우리가 방금 찬양한 것처럼 그 말씀이 하나님의 영생의 말씀이라고 한다고 เหมื 치면요. อนกับที่เราสรรเสริญไป ถ้าพระวจนะนั้นมีชีวิตนิรันดร์ 그 말씀을 들을 수 없다면 ถ้าไม่สามารถฟังพระวจนะนั้นได้ 그 가진 모든 것이 정말 그의 것이 ทุก 되겠습니까? สิ่งทุกอย่างที่พวกเขาถือครองจะเป็นของเขาจริงเหรอครับ 모든 걸 가졌지만 하나님의 말씀을 듣지 못한다면 ถ้ามีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่สามารถฟังพระวจนะได้ 이제 서서히 그 사람은 저 밑으로 떨어지는 시간일 겁니다. เขาอยู่ในเวลาที่จะล่วงหล่นลงไปจนถึงที่สุดปลายครับ 반대로 แต่กลับกันครับ 무능하지만 ถึงแม้ว่าจะไร้ความสามารถ 가진 게 없지만 ถึงแม้ว่าไม่มีอะไรเลย 말씀을 들을 수만 แต่ 있다면 ถ้าสามารถฟังพระวจนะได้ 그 시간이 시작의 시간이 될 เว 것입니다. ลานั้นจะเป็นเวลาแห่งการเริ่มต้นครับ 왜냐? ทำไมครับ 말씀은 나의 삶을 지켜주는 거기 때문에 เพ 그래요. ราะพระวจนะนั้นปกป้องชีวิตของเรา 말씀은 곧 생명이기 때문에 그래요. และเพราะพระวจนะนั้นเป็นชีวิต 하나님이 우리에게 생명을 주셨는데 어떻게 주셨느냐? พระเจ้าทรงมอบชีวิตให้กับเรา แต่พระเจ้าทรงมอบให้โดยผ่านวิธีการอะไรครับ 우리에게 말씀으로 โดย 명령하셨어요. ผ่านการที่พระเจ้าทรงสั่งโดยผ่านพระวจนะ 우리로 하여금 명령하여 살도록 한 것이 생명입니다. ชีวิตคือ
การดำเนินชีวิตที่พระเจ้าทรงสั่งไว้นั่นคือชีวิตครับ 그 말씀을 듣지 못하면 어떻게 되느냐? งั้นถ้าเราไม่สามารถรับฟังพระวจนะได้จะเกิดอะไรขึ้น 생명이 아닌 운명이 เรา 됩니다. จะไม่ได้อยู่ในชีวิตครับเราจะอยู่ในชะตากรรม 운명은 태어나면 죽는 ชะ 거예요. ตากรรมคือการเกิดมาและมุ่งไปสู่ความตาย 내 의지와 상관없이 ไม่เกี่ยวข้องกับความตั้งใจของเรา 뭔가에 묶여서 ถูกยึดจับไว้ด้วยบางสิ่งบางอย่าง 정해진 시간 가운데 죽어서 영원히 지옥 가는 게 ใช้ 운명입니다. ชีวิตอยู่บนโลกตามเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้และลงนรกและตายไปนั่นแหละครับคือชะตากรรม 하나님은 우리에게 운명을 주신 것이 아니라 생명을 주신 แต่ 거예요. พระเจ้าไม่ได้มอบชะตากรรมให้เราครับพระเจ้าทรงมอบชีวิตให้กับเรา 말씀으로 명하여 영원히 함께 살도록 우리에게 생명을 주신 พระอง 겁니다. ค์ทรงตรัสสั่งด้วยพระวจนะคำของพระเจ้าให้เรามีชีวิตนิรันดร์ 그래서 정확하게 얘기하면 เพราะฉะนั้นถ้าพูดให้ชัดเจนนะครับ 말씀을 들을 수 있다면이 아니라 말씀은 반드시 들어야 되는 พ 겁니다. ระวจนะไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถฟังได้ แต่มันคือสิ่งที่เราต้องฟังครับ 그럼 우리가 두 번째로 질문할 게 있어요. งั้นในคำถามข้อที่สองครับในสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามต่อตัวเรา 기도를 할 수 있다면 ถ้าเราสามารถอธิษฐานได้ 저와 여러분들이 기도를 할 수 있다면 ถ้าเราที่อยู่ณที่นี่สามารถอธิษฐานได้ 어떤 일이 일어나느냐? จะเกิดอะไรขึ้นครับ 나의 갈 길을 찾을 수가 내가 가야 되는 길을 찾을 수 있는 เรา 거예요. จะค้นพบทางที่เราต้องไปครับ 저와 여러분들이 ทุกท่านครับ 생명의 말씀을 듣고 그 말씀을 가지고 기도할 때 내가 가야 할 길을 찾아서 갈 수 있는 เมื่อ 겁니다. เราถือครองพระวจนะแห่งชีวิตแล้วเราอธิษฐานเราถึงจะรู้ครับว่าเราต้องไปทางไหน 생명의 말씀을 받지 않은 사람은 기도할 일도 없겠죠. แน่นอนครับว่าคนที่ไม่มีพระวจนะแห่งชีวิตก็ไม่มีเหตุผลที่เขาต้องอธิษฐาน 근데 생명을 받았는데 기도 안 한다면 แต่กลับกันครับมีพระวจนะแห่งชีวิตแต่ไม่อธิษฐาน 생명은 있지만 มีชีวิตอยู่ครับ 그 가는 길은 죽음의 길이 될 แต่ทาง 겁니다. ที่เขาจะไปคือทางแห่งความตายครับ 그래서 우리가 기도를 할 수 있다가 아니라 기도가 되어져야 되는 거예요. เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราสามารถอธิษฐานได้แต่เราต้องอธิษฐานได้ครับ 그래서 우리가 마지막으로 질문할 게 แล้ว 있습니다. คำถามสุดท้ายที่เราต้องถามตัวเราครับ 내게 돌아갈 곳이 있다면 ถ้ามีที่ที่ให้เรากลับไป 저와 여러분들은 언젠가는 반드시 죽게 돼 있거든요. วันหนึ่งเราต้องตายครับทุกท่าน 그때 ในวันนั้น 내게 돌아갈 곳이 있다. เรามีที่ที่ให้เรากลับไป 그 얘기는 นั่นมาหมายความว่ายังไงครับ 그곳이 바로 나의 영혼을 지켜주기 때문에 그렇습니다. ที่แห่งนั้นคือที่ที่จะปกป้องนิรันดร์ของเรา 그래서 돌아갈 곳이 있다면이 아니라 반드시 돌아갈 곳이 있어야 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าถ้ามีที่ที่ให้เรากลับไปครับ แต่เราต้องมีที่ที่ให้เรากลับไป 근데 그 돌아갈 곳은 한 번도 경험해보지 않고 체험해보지 못한 비밀이에요. แล้วที่ที่เราจะกลับไปนั้นคือที่ที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่รู้จักแต่มันคือความล้ำลึกครับ 그래서 여러분 말씀이 생명이라고 하면요. เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าพระวจนะคือชีวิต 이 땅에 가장 중요한 것은 생명입니다. สิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกใบนี้คือชีวิตครับ 우리가 기도가 죽음의 길이 아닌 생명의 길로 가는 거라면요. ถ้าการอธิษฐานคือการที่เราไม่ได้ไปในทางแห่งความตายแต่ไปสู่ทางแห่งชีวิต 우리는 그 죽음을 통해서 생명을 아는 겁니다. เราจะรู้จักชีวิตโดยผ่านความตายครับ 그래서 생명은 가장 중요한 건지 아는데요. เรารู้ครับว่าชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่ามากที่สุด 사람들은 그 생명을 모르고 죽음만 알기 때문에요. แต่เพราะผู้คนไม่รู้จักชีวิตรู้จักแต่แค่ความตายครับ 사람들이 가장 중요한 생명을 죽음이라고 표현하면 그것을 가장 싫어하는 거예요. มันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อเราพูดถึงชีวิตแต่ใช้คำว่าความตายเขารังเกียจเราครับ 여러분 생명과 죽음 다 중요한 ทุก 겁니다. ท่านครับทั้งชีวิตและความตายสำคัญทั้งสองอย่างครับ 생명이 곧 죽음이고 죽음이 곧 เพ 생명입니다. ราะชีวิตคือความตายและความตายคือชีวิต 이것을 어떻게 할 수 있느냐? แล้วเราจะรู้จักสิ่งนี้ได้ยังไง 영원한 영생 돌아갈 곳이 있는 비밀을 가진 자만 알 수 있는 มีเพียงแค่ 내용입니다. ผู้ที่ถือครองความล้ำลึกของชีวิตนิรันดร์หรือที่ที่เราจะกลับไปครับ 그래서 여러분이요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 이 비밀, 이 사실을 알지 못하면 ถ้าเราไม่รู้จักความจริงในเรื่องนี้ 우리의 수준이요. ระดับของเรานะครับ 하늘의 수준이 아닌 땅의 수준이 จะ 됩니다. ไม่ใช่ระดับของฟ้าแต่จะกลายเป็นระดับของแผ่นดิน 영의 수준이 아닌 ไม่ใช่ระดับของฝ่ายวิญญาณ 육의 수준이 แต่จะ 됩니다. เป็นระดับของเนื้อหนังครับ 그걸 우리는 타락했다라고 얘기를 และ 하는 เราเรียก 겁니다. สิ่งนี้แหละครับว่าเสื่อม 그게 곧 죄되는 นั่น 겁니다. แหละครับคือบาป 하나님은 우리의 수준을 하나님 수준으로 함께 해주셨는데 พระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราเพื่อให้เราอยู่ในระดับเดียวกับพระเจ้า 우리의 그 수준이 땅의 수준, 세상의 수준으로 떨어진 แต่ระ 거예요. ดับของเรากลับตกลงมาเป็นระดับของโลก
하나님 입장에서는 그거보다 큰 죄가 없는 겁니다. ในมุมของพระเจ้าไม่มีอะไรบาปไปกว่านี้แล้วครับ 마치 그건 우리 부모들이 เหมือนกับอะไรถ้ายกตัวอย่างนะครับเหมือนกับพ่อแม่ 땅을 팔고 논을 팔아서 열심히 자식을 공부시켰는데 ขายบ้านขายที่ดินขายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกเรียนดี 그래서 그 부모가 원하는 대로 자식이 엄청나게 원하는 자리에 올라갔는데 แล้วลูกก็จบด็อกเตอร์ดีกรีอยู่ในตำแหน่งที่พ่อแม่เขาต้องการ 그 자리에서 하나님께 영광 돌리고 그 자리에서 하나님 부모님께 감사하지 않고 แต่กลับไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในตำแหน่งนั้น และไม่ได้ช่วยเหลือพ่อแม่ของเขา 하나님이 싫어하는 일을 하는 거예요. แต่ไปทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบ 부모가 원하지 않는 일을 하는 거예요. ทำในสิ่งที่พ่อแม่ไม่ชอบ 그게 하나님이 보시기에 부모님이 보시기엔 타락이요 죄인 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นในมุมมองของพระเจ้าหรือมุมมองของพ่อแม่นะครับจึงมองว่าสิ่งนั้นคือบาปและเสื่อม 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 이 세 가지 질문 속에 ขอให้ใน3คำถามนี้ในบทนำ 오늘 아브라함을 통해서 답을 얻으시기 เรา 바랍니다. จะมีคำตอบโดยผ่านชีวิตของอับราฮัมในวันนี้ 오늘 15장 1절의 본문의 시작은 어떻게 จุด 시작되느냐? เริ่มต้นของบทที่5ข้อ1นะครับเขียนเริ่มต้นยังไงครับ 이후에 여호와의 말씀이 환상 중에 나타나 아브라함에게 임하여 이르시되 아브라함아 두려워하지 말라라는 말씀으로 시작이 เริ่ 됩니다. มต้นว่าภายหลังสิ่งเหล่านี้พระดำรัสของพระยาเวห์มาถึงอับราฮัมทางนิมิตว่าอับราเอ๋ยเจ้าอย่ากลัวเลย 어떤 성경에는 이후에 어떤 성경에는 이 일이 있은 후에 บางพระคัมภีร์เขียนว่าภายหลังนะครับบางพระคัมภีร์ก็เขียนไว้ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ 그럼 그 어떤 일이냐? แล้วเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ 그게 우리가 지난주에 본 คือข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปในสัปดาห์ที่แล้วครับ 아브라함이 318명의 가병을 가지고 북방을 정복한 거예요. คือเหตุการณ์ที่อับราฮัมใช้ทหาร318นายในการพิชิตแดนเหนือ 그 육신적인 전쟁은 육신적인 전쟁으로 끝나는 것이 ส 아닙니다. งครามเนื้อหนังมันจะไม่จบลงที่สงครามเนื้อหนังนะครับ 그들 북방 민족 입장에서는 ถ้าเราดูในมุมของคนแดนเหนือนะครับ 318명에 의해서 패배했다는 것이 การที่เขาพ่ายแพ้สงครามเพราะทหาร318นาย 당연히 자존심 มัน 상하겠죠. เสียศักดิ์ศรีมากเลยนะครับ 그래서 보복을 하려고 하는 เพราะฉะนั้ 겁니다. นเขาคิดจะล้างแค้นครับ 그 보복을 생각하니까 และพออับราฮัมคิดถึงการล้างแค้นนี้ที่จะเกิดขึ้น 아브라함 입장에서는 두려운 ในมุม 거예요. ของอับราฮัมกลัวแน่นอนครับ 마치 저와 여러분들이 알고 있는 내용 เป็นเนื้อหาที่เรารู้กันอยู่ดี 엘리야가 คือการที่เอลียาครับ 우상을 섬기는 850명의 선지자와 싸웠습니다. สู้กับผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จที่เขานมัสการลูกเคารพ850 คน 그 선지자들과 싸워서 이기고 เขาสู้และชนะครับ 그 선지자들을 칼로 전부 죽였어요. แล้วก็ฆ่าผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จทั้งหมด 그 사실을 아하방과 이사벨이 알고 และกษัตริย์อาหับและอิซาเบลรู้ 그 이세벨이 그 엘리야를 죽기를 도망하는 거예요. และเยเซเบลนะครับต้องการที่จะให้อิสยาห์ตาย 내가 그 엘리야를 죽이지 않으면 จนเขาพูดแบบนี้ครับว่าถ้าเขาไม่ทำการฆ่าอิสยาห์ 내가 믿는 신이 เทพที่เขาเชื่อนั้น 나를 벌 위에 벌을 주리라. จะทำอย่างนั้นหรือลงโทษหนักยิ่งกว่านั้น 결단하고 결단해서 엘리야를 죽이겠다는 เขา 겁니다. ตัดสินใจอีกครับว่าเขาจะฆ่าเอลียา 그게 두려워서 엘리야가요 และเอลียาหวาดกลัวในสิ่งนี้ครับ 로뎀나무 쪽으로 도망을 เขา 갑니다. ก็เลยหนี 그게 보복이 두려워서 도망간 거예요. เพราะหวาดกลัวการล้างแค้นครับ 마치 아브라함도 그런 상황인 อับ 겁니다. ราฮัมก็อยู่ในสภาพการแบบนี้แหละครับ 여러분 우리한테는요 ทุกท่านครับสำหรับเรานะครับ 왜 하나님께서 아브라함에게 두려워하지 말라 ทำ 그러겠습니까? ไมพระเจ้าถึงตรัสแก่อับราฮัมว่าอย่ากลัวเลย 꼭 보복이 두려워서 그것 때문에 두려워하지 말라 แล้ 그러시겠습니까? วพระเจ้าจะบอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะแค่กลัวการล้างแค้นอย่างนี้เหรอครับ 아니에요. 사실은 모든 사람을 향해서 하신 ไม่ 말씀이에요. ครับนี่คือพระวจนะที่พระเจ้าตรัสแก่มนุษย์ทุกคน 그 얘기는 모든 사람이 두려워하기 때문에 두려워하지 말라는 นั่น 겁니다. มันหมายความว่าเพราะมนุษย์ทุกคนกลัวอยู่ พระเจ้าจึงตรัสว่าอย่ากลัวเลย 모든 사람이 두려워하니까 그 모든 사람 가운데 선택받은 너희들은 두려워하지 말라는 เพราะ 거예요. มนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้กลัวอยู่ เพราะฉะนั้นเจ้าที่เราเลือกนั้นอย่ากลัวเลย 왜 이 땅에 모든 사람들이 두려워합니까? ทำไมคนบนโลกใบนี้ทั้งหมดจึงหวาดกลัวครับ 그러면 이 땅에 살면서 보이지 않게 사람들이 두려워하는 이유가 있어요. ทุกท่านครับมันมีเหตุผลที่คนในโลกใบนี้เขาหวาดกลัวโดยที่ตามองไม่เห็น 이 세상의 삶을 살아간다는 것 자체가 เพราะ 두려움입니다. การที่เขาดำเนินชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกเนี่ยแหละครับคือความหวาดกลัวแล้ว 언제 어떤 위험이 올지 모르고 เพราะเขาไม่รู้ครับว่าจะมีอันตรายแบบไหนเข้า 어떤 มาตอนไหน 위기가 올지 모르는 ไม่รู้ครับว่า 거예요. วิกฤตจะเกิดขึ้นเวลาใด 그리고 우리가 살아가면서
좋아하는 재물들이 있지 않습니까? แล้วเวลาเราดำเนินชีวิตมีทรัพย์สินที่เรารักถูกไหมครับ 그 재물에 대해서 손실을 본다거나 문제가 생길까 봐. แล้วเราก็กลัวว่าทรัพย์สินที่เรารักนั้นจะขาดทุนไหมหรือเสียผลประโยชน์ 근데 그걸 전부 합치면 แต่ถ้าเรารวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันทั้งหมด 미래에 대한 소망이 없기 때문에 인간은 두려워할 수밖에 없는 거예요. มนุษย์เป็นตัวตนที่ต้องหวาดกลัว เพราะไม่มีความหวังในอนาคต 근데 하나님이 두려워하지 말라고 말씀하세요. แต่พระเจ้ากลับบอกว่าอย่ากลัวเลยครับ 왜냐? ทำไมครับ 하나님은 하나님이 선택하신 자에게 두려워하지 말라는 이유가 있어요. เพราะมันมีเหตุผลที่พระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลยครับ 하나님은 하나님이 선택하신 자와 늘 함께 เพ 하십니다. ราะพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับผู้ที่พระองค์ทรงเลือกเสมอครับ 문제는 평상시에 우리가 그걸 못 느끼는 แต่ 거죠. ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเราไม่ค่อยรู้สึกตัวเวลาปกติ 그래서 하나님은 늘 함께 하시는데 우리가 생각했을 땐 위기 때 하나님이 우리를 도와주신다고 믿는 거예요. เราชอบคิดแบบนี้ครับว่าพระเจ้าจริงๆ พระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลา แต่เราชอบคิดไปเองว่าพระเจ้าอยู่กับเราแค่ในตอนวิกฤต 맞습니다. 하나님은 늘 함께 계시지만 특별히 위기 때면 우리와 함께 하시고 우리에게 나타나시는 거예요. มันจริงถูกต้องครับ พระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราเสมอ แต่พระองค์จะทรงสำแดงพระองค์เองในยามที่เราวิกฤตครับ 어떻게 และ 나타나시느냐? พระองค์ทรงสำแดงตัวพระองค์ยังไง 말씀으로 사람을 통해서 โดยผ่านพระวจนะโดยผ่านผู้คน 이렇게 예배라든지 우리에게 들려지는 말씀을 통해서 나타나시고 โดยผ่านการนมัสการโดยผ่านการฟังพระวจนะคำของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงสำแดงพระองค์เอง 때로는 우리와 관계되는 사람을 통해서 하나님이 우리와 함께 하심을 나타내시는 หรือ 거예요. ในบางครั้งพระองค์ทรงสำแดงตัวพระองค์โดยผ่านผู้คนรอบข้างของเรา เพื่อให้เราตระหนักว่าพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราเสมอ 하나님이 우리와 함께 하시고 우리에게 나타나실 때는 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงสำแดงและพระองค์ทรงอยู่ร่วมกับเราเสมอนั่นคืออะไร 그 증거는 한 가지입니다. หลักฐานมีเพียงแค่อย่างเดียวครับ 지금 오늘 이 자리에서 저와 여러분들이 예배를 드리고 있다는 건 그- 사실이에요. ความจริงที่ว่าเรานั่งนมัสการอยู่ที่นี่เวลานี้ 내가 존재하고 있다는 이유가 하나님이 우리와 함께 하시며 위기 때마다 우리를 보호하신다는 증거라는 겁니다. เหตุผลที่เรามีชีวิตอยู่เป็นหลักฐานในเวลาเดียวกันว่า พระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราตลอดเวลาและในยามวิกฤต เราจึงมานั่งนมัสการได้ในเวลานี้ครับ 실제로 두 번째로 보면요. งั้นในข้อที่สองครับ 하나님은 아브라함에게 두려워하지 말라고 말씀하시고 또 말씀으로 약속을 하셨어요. พระเจ้าทรงตรัสว่าอย่ากลัวเลย และพระองค์ทรงสัญญาด้วยพระวจนะคำของพระองค์อีกครับ 그 약속하신 말씀의 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหานั้นคืออะไร 나는 내 방패요 너의 지극히 큰 상급이라고 오늘 말씀하신 เรา 거예요. เป็นโลกของเจ้าเป็นบำเหน็จของเจ้า 그 방패가 뭡니까? โล่นั้นคืออะไรครับ 저와 여러분들은 이 땅에 살면서 뭐가 필요하냐? 방패가 필요해요. เราใช้ชีวิตในโลกนี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญและจำเป็นโล่ครับ 우리가 어디에 있든지 ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน 늘 우리 주변에 있는 것이 뭐냐? 죄와 สิ่ง 유혹입니다. ที่อยู่รอบข้างเราและใกล้ชิดกับเราเสมอคือบาปและการล่อลวงครับ 우리를 유혹해서 죄를 짓게 만드는 그 세상의 공격을 우리가 세상의 방패로 여러분이 막을 수 있을 것 กา 같습니까? รโจมตีของโลกที่ให้เราทำบาปที่ให้เราอยู่ในการหลอกลวงนั้น คิดว่าเราจะใช้โล่ของโลกในการปกป้องสิ่งนี้ คิดว่ากันได้ไหมล่ะครับ 우리가 죄와 유혹을 이 세상의 방법, 세상의 지식으로는 막기가 힘든다는 거예요. บาปและการล่อลวงนั้นใช้ความรู้ของโลกมันกันไม่ได้ครับ 그 죄의 유혹을 어디서부터 누가 주는 겁니까? เพราะการล่อลวงของความบาปนั้นใครเป็นผู้ให้ล่ะครับทุกท่าน 이 세상이 죄를 지었어요. โลกได้ทำบาปลงไป 인간이 죄를 지을 때 아담이 죄를 지을 때 이 세상도 같이 타락했어요. เพราะในตอนที่อาดัมได้ทำบาปไป โลกก็เสื่อมพร้อมกับอาดัม 그래서 이 세상의 주인 노릇하는 자가 사단이에요. เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำตัวเป็นเจ้าของโลกนั้นคือซาตาน 그 사단과 세상의 공격으로부터 어떤 종교가 그걸 막을 수가 และ 있습니까? ในการโจมตีความบาปและการล่อลวงนี้ที่เกิดขึ้นนั้น คิดว่าเราจะเอาศาสนาอะไรมากันได้ครับ 결국은 죄의 끝이 죽음이요, 죽음의 끝이 심판인 거예요. เพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของความบาปคือความตายและการพิพากษา 그 죽음과 심판을 무슨 방패로 우리가 막을 수 있습니까? แล้วเราจะเอาโล่อะไรมาป้องกันความตายและการพิพากษาล่ะครับ 오직 하나님만이 우리의 방패가 되신 거예요. มีแค่พระเจ้าเท่านั้นครับที่จะเป็นโล่ของเรา 그 사실이 저와 여러분들에게 복음이 되는 겁니다. และความจริงนั้นคือข่าวประเสริฐที่อยู่ในเราครับ
이 땅의 완전한 방패는 뭐가 방패냐? นั่นมันหมายความว่าโลกที่สมบูรณ์แบบที่สุดในแผ่นดินนี้คืออะไร 하나님이 우리를 위해서 보내주신 그리스도만이 우리에게 유일한 방패가 되는 มี 거예요. เพียงแค่พระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เราเท่านั้นที่จะเป็นโลกของเราที่แท้จริง 그 방패만 주신 것이 아니라 우리를 상급으로 인정해 주신 거예요. แล้วพระเจ้าไม่ได้ให้แค่โลกครับพระองค์ทรงให้บำเหน็จกับเราด้วย 하나님 자신이 우리에게 상급이 되시는 พระ 거예요. องค์ตัวพระเจ้าเองเป็นบำเหน็จของเราครับ 여러분 상 중에 가장 큰 상이 뭡니까? ทุกท่านครับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไรครับ 피조물인 우리에게 창조주인 하나님이 직접 자신을 우리에게 주신 거예요. คือการที่เราที่เป็นสิ่งทรงสร้างพระเจ้าผู้เป็นพระผู้สร้างนั้นทรงมอบตัวพระองค์เองแก่เราที่เป็นสิ่งทรงสร้าง 그래서 우리에게 약속하셨어요. นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงสัญญากับเราครับ 처녀가 잉태하여 아이를 낳으리니 그 이름을 임마누엘이라 하리라. ว่าหญิงพรหมจารีจะตั้งครรภ์และตั้งนามของพระองค์ว่าอิมมานูเอล 우리에게 임마누엘을 약속하신 พ 거예요. ระเจ้าทรงสัญญาอิมมานูเอลกับเราครับ 하나님의 아들이 있는 자에겐 영생이 있고 아들이 없는 자에겐 영생이 없다. ผู้ที่มีพระบุตรนั้นมีชีวิตนิรันดร์และผู้ที่ไม่มีพระบุตรนั้นไม่มีชีวิตนิรันดร์ 우리에게 영생을 약속하신 พระเจ้า 거예요. ทรงสัญญาชีวิตนิรันดร์แก่เรา 그럼 이 방패 상급이 아브라함한테 나는 네 방패요 나는 지극히 큰 너의 상급이니라 말씀하시는 하나님께서 งั้นพระเจ้าพูดตรัสแก่อับราฮัมว่าเราเป็นโล่ของเจ้าเป็นบำเหน็จที่ยิ่งใหญ่ของเจ้า 그 아브라함한테만 주신 것이 아니라 우리에게도 주셨다 이거예요. พระเจ้าไม่ได้ให้กับแค่อับราฮัมคนเดียวเท่านั้นแต่พระเจ้ามอบให้กับเราด้วย 그 방패와 상급을 합쳐서 우리에게 주신 것이 무엇이냐? แล้วการที่รวมโล่และบำเหน็จเข้าด้วยกันและมอบให้กับเราคืออะไรครับ 저는 그것을 십자가의 도라고 믿습니다. ส่วนตัวอาจารย์เชื่อครับว่านั่นคือเรื่องของไม้กางเขน 십자가의 도가 뭡니까? เรื่องของไม้กางเขนนั่นคืออะไรครับ 예수님께서 이 땅에 오셔서 십자가에서 죽으심으로 우리의 영원한 방패가 되셨어요. โดยผ่านการที่พระเยซูเสด็จมาบนแผ่นดินนี้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระองค์ทรงกลายเป็นโล่ที่สมบูรณ์แบบของเรา 죽으신 것으로 끝난 것이 아니라 แล้วไม่ได้จบลงที่พระองค์แค่สิ้นพระชนม์ครับ 다시 살아나셔서 พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย 부활하셔서 우리에게 영원한 소망, 영생의 소망을 주신 그것이 상급 중에 가장 큰 상급인 거예요. และทรงมอบความหวังในชีวิตนิรันดร์ให้กับเรา นั่นคือบำเหน็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระเจ้ามอบให้กับเราครับ 그래서 저는 방패와 상급을 한 번에 이루신 곳이 어디냐? เพราะฉะนั้นสถานที่ที่ทำให้ทั้งโล่และบำเหน็จเกิดขึ้นในที่เดียวกันคืออะไร 그것이 십자가라고 믿습니다. คือไม้กางเขนครับ 그렇게 하나님은 아브라함에게 방패와 상급으로 말씀하셨는데요. พระเจ้าทรงตรัสแก่อับราฮัมว่าพระองค์จะทรงเป็นโล่ของเขาเป็นบำเหน็จของเขา 아브라함은 거기에 대해서 증거를 달래는 겁니다. แต่ว่าในนั้นอับราฮัมบอกว่าขอหลักฐานด้วย 나는 내 상속자가 없어서 내가 종으로 같이 있는 그 엘리에셀이 자기의 상속자라는 거예요. เขาบอกว่าเขาไม่มีบุตรเขาต้องการมีทายาทแล้วคนที่จะรับมรดกของเขานั้นคือเอลีเอเซอร์ 그러면서 증거를 보여달라는 겁니다. แล้วบอกพระเจ้าว่าผมขอหลักฐานด้วย 여러분 그거는 하나님의 말씀에 대한 불신앙이 아니에요. ทุกท่านครับสิ่งนี้ไม่ใช่การไม่เชื่อนะครับ 믿음입니다. มันคือความเชื่อนะครับ 믿음이 있으니까 질문한 거고 เพราะเขามีความเชื่อเขาเลยถามพระเจ้าได้ 믿으니까 요구하는 เพราะเขา 거예요. เชื่อเขาเลยขอได้ 그 하나님께서 그 말씀에 응답하셔가지고 하신 말씀이 뭐죠? นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงตอบรับคำถามของเขาแล้วพระองค์ทรงตรัสตอบเขาว่าอะไรครับ 5절에 보니까 그 아브라함을 이끌고 나가서요. ในข้อที่5ครับพระองค์จึงพาอับราฮัมออกมาข้างนอก 아브라함에게 보여주시는 거예요. แล้วทรงให้อับราฮัมเห็นครับ 저 하늘에 있는 수많은 별을 봐라. มองไปที่ดวงดาวบนท้องฟ้าที่มากมายนั้น 내 자손을 내 몸에서 난 내 자손을 저 별들과 같이 하겠다. ว่าจะให้เชื้อสายของเจ้านั้นเป็นเหมือนกับดวงดาวบนฟ้านั้น 근데요 지난 13장에는 뭐라고 แต่ 말씀하셨느냐? ในบทที่13ที่ผ่านมาครับพระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่าอะไร 그때도 똑같이 ใน 약속하셨거든요. ตอนนั้นพระเจ้าก็ทรงสัญญาเช่นกันนะครับ 근데 그때는 어떻게 ใน 약속하셨느냐? ตอนนั้นพระองค์ทรงสัญญายังไง 그때는 땅의 티끌을 보라 그랬어요. บอกว่ามองไปที่เม็ดทราย 왜냐? 그때는 하나님께서 낮에 เพราะ 말씀하셨고 ว่าตอนนั้นพระเจ้าตรัสตอนกลางวัน 오늘 본문에서는 환상 가운데 저녁 때 나타나셨기 때문에 ข้อบาง 하늘을 보라는 거예요. ข้อบางพีในวันนี้พระองค์ทรงตรัสกับเขาในยามกลางคืน จึงบอกว่าให้มองไปที่ฟ้า 그렇게 하나님은 우리에게 상세히 약속을 설명하시는 거예요. นั่นหมายความว่าพระเจ้ากำลังอธิบายและพูดถึงพระสัญญาของพระเจ้าอย่างละเอียดกับเราครับ 그 얘기는 뭐죠? แล้วมันบ่งบอกถึงอะไร 하나님은 우리에게 응답하실 때 어떻게 응답하시느냐? 낮과 밤을 가리지 않고 하루 종일
우리에게 응답하신다는 นั่น 거예요. หมายความว่าพระเจ้าทรงให้คำตอบแต่ให้คำตอบยังไงทั้งเช้าและกลางวันทุกเวลาพระเจ้าจะทรงตอบเรา 그 말씀을 아브라함이 믿으니까 하나님께서 그 믿음을 의로 여기셨다 그랬어요. และเมื่ออับราฮัมเชื่อในสิ่งนี้ครับพระเจ้าก็ทรงให้ความเชื่อนั้นถือเป็นความชอบธรรม 아브라함이 어떻게 의로운 자가 됐느냐? ทำไมอับราฮัมสามารถเป็นคนชอบธรรมได้ยังไงครับ 하나님의 말씀을 믿음으로 의로운 자가 된 거예요. เพราะเขาเชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้าเขาจึงกลายเป็นคนที่ชอบธรรมครับ 여러분 믿음의 시작은 ทุก 관계입니다. ท่านครับจุดเริ่มต้นของความเชื่อคือความสัมพันธ์ครับ 아브라함과 하나님과의 관계는요. ความสัมพันธ์ระหว่างอับราฮัมกับพระเจ้านะครับ 하나님이 아브라함에게 여호와의 하나님으로 나타나셨어요. พระเจ้าทรงสำแดงตัวพระองค์เองต่ออับราฮัมโดยเป็นพระเจ้าพระยาเวห์ 곧 언약의 하나님으로 나타나신 หรือก็ 거죠. คือปรากฏออกมาเป็นพระเจ้าแห่งพันธสัญญา 그래서 그를 믿음의 조상으로 และให้เขาคนนั้น 인정해 주셨어요. พระเจ้ายอมรับให้อับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อ 그 믿음의 조상 아브라함이 그 하나님을 믿는 데는 และการที่บรรพบุรุษแห่งความเชื่ออย่างอับราฮัมเชื่อพระเจ้า 어떤 행위로 믿은 것이 아니라는 ไม่ได้ 거예요. เชื่อด้วยการกระทำครับ 그 하나님을 믿는 방법은 오직 은혜. วิธีการที่อับราฮัมเชื่อพระเจ้าคือพระคุณเท่านั้น 은혜와 반대되는 것이 뭐죠? สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับพระคุณคืออะไรครับ 행위예요. การกระทำครับ 은혜는 아무것도 내가 한 것이 없는데 나에게 일방적으로 주신 거예요. พระคุณนั้นไม่มีอะไรที่เราทำเลยแม้แต่อย่างเดียว แต่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราฝ่ายเดียว 하나님은 100% 우리에게 완전한 은혜를 주신 거예요. พระเจ้าให้พระคุณกับเราอันสมบูรณ์แบบ 100% 그 은혜를 받는데 우리가 조금이라도 한 것이 있다면 แล้วในการที่เราได้รับพระคุณนั้น ถ้ามีสิ่งที่เราทำสักนิดหนึ่ง 그 은혜는 พระคุณนั้น 완전한 은혜가 될 수 없어요. จะไม่สามารถที่จะเป็นพระคุณที่สมบูรณ์ได้ครับ 왜 그러느냐? ทำไม 모든 행위에는 เพราะในทุกการกระทำนั้น 대가가 있어야 돼요. ต้องมีผลตอบแทนครับ 보수가 있어야 돼요. ต้องมีค่าตอบแทน 그 아브라함이 하나님을 믿는 데 있어서 행위로 한 대가를 받을 만한 것이 아무것도 없다는 거예요. นั่นหมายความว่าในการที่อับราฮัมเชื่อพระเจ้า ไม่มีอะไรที่อับราฮัมทำจึงไม่ต้องจ่ายค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น 그래서 그 은혜로 그 믿음으로 받은 구원이기 때문에 그 구원은 변함이 없다는 และ 거예요. เพราะเป็นความรอดที่ได้รับโดยผ่านพระคุณและความเชื่อ จึงไม่มีค่าตอบแทนที่เราได้รับ และความรอดนั้นจึงสมบูรณ์แบบและไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับ 여러분 이거는 굉장히 쉬운 것 같으면서도 어려울 수 있는 ทุก 거예요. ท่านครับสิ่งนี้อาจจะดูฟังเหมือนง่ายใช่ไหมครับแต่มันก็อาจจะยากมากในเวลาเดียวกัน 우리의 구원은 우리의 은혜는 행위로가 아닌 오직 하나님이 주신 선물로 은혜로 말미암아 믿어졌다는 ว่า 겁니다. ความรอดที่เราได้รับความเชื่อที่เกิดขึ้นในเรานั้น ไม่ใช่โดยผ่านการกระทำแต่โดยผ่านพระคุณ 100% 그래서 믿음은 뭐냐면요. เพราะฉะนั้นความเชื่อคืออะไรรู้ไห 아 ม 하나님이 나에게 주신 일방적인 은혜라는 것이 믿어지면 เมื่อเราเชื่อได้ว่านี่คือพระคุณฝ่ายเดียวที่พระเจ้ามอบให้กับเรา 그 믿음은 증거로 나타날 수가 ค 있는데요. วามเชื่อนั้นจะปรากฏออกมาเป็นหลักฐานครับ 그래서 그 믿음은 다른 말로 하면 และความเชื่อนั้นถ้าเราพูดเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ 미래를 위해서 오늘을 포기하는 거예요. ละทิ้งวันนี้เพื่ออนาคต 내일을 위해서 오늘을 포기하는 เพื่อ 겁니다. วันพรุ่งนี้เราจึงละทิ้งวันนี้ได้ 노아가 그랬어요. โนอาห์เป็นแบบนั้นครับ 노아가 미래를 위해서 เพื่ออนาคต 내일을 위해서 เพื่อวันพรุ่งนี้ 오늘을 많은 사람들의 멸시 가운데 무시 가운데 오늘을 포기한 거예요. โนอาห์ละทิ้งวันนี้ให้อยู่ท่ามกลางการถูกด่าถูกว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์และข่มเหงจากคนรอบข้าง 그 결단이 노아로부터 시작된 결단이 아니라 และการตัดสินใจนั้นไม่ได้เริ่มต้นจากโนอาห์ด้วยครับ 말씀이 들은 겁니다. แต่เขาได้ยินพระวจนะ 말씀이 들려진 거예요. เขาได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าจริง 그게 은혜요 선물이요 완전하다는 것이 들려진 ๆและนั่นคือ 거예요. พระคุณและเป็นของขวัญและได้ยินจริง ๆ ว่าสิ่งนี้พระวจนะนี้สมบูรณ์แบบ 그래서 그 말씀을 통해서 미래가 보여지니까 오늘을 포기할 수 있는 และโด 거예요. ยผ่านพระวจนะมองเห็นอนาคตได้ เขาจึงสามารถละทิ้งวันนี้ได้ 아브라함도 마찬가지예요. อับราฮัมก็เช่นกันครับ 아브라함이 말씀 속에 미래가 보여지니까 오늘을 포기할 수 있었던 เพ 거예요. ราะอับราฮัมมองเห็นอนาคตโดยผ่านพระวจนะในวันนี้ เขาจึงสามารถละทิ้งวันนี้ได้ 우리가 잘 알고 있는 모세도 โม 마찬가지예요. เสสที่เรารู้จักกันดีก็เป็นแบบนั้นครับ 모세가 하나님의 말씀이 들려지기 시작하니까 เมื่อโมเสสสามารถรับฟังและได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าจริง 그 말씀 속에 있는 그 미래를 위해서 오늘 왕궁을 포기할 수 있는 ๆ 거예요. เพื่อพระวจนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเขาจึงสามารถละทิ้งพระราชวังในวันนี้ได้
여러분 어떤 오지로 간 선교사가 있었어요. ทุกท่านครับมีมิชชันนารีท่านหนึ่งนะครับที่ไปในพื้นที่ที่ไม่มีใครไป 그러니까 아주 원주민들만 사는 아프리카인들만 사는 그 아프리카의 한 선교사가 갔어요. มิชชันนารีท่านนี้ครับเขาไปทำภารกิจที่แอฟริกาที่มีแต่คนชนเผ่า 자기들끼리만 모여 살던 원주민들이 낯선 사람이 오니까 แล้วสำหรับคนชนเผ่านะครับถ้ามีคนภายนอกเนี่ยเข้ามา 자기네들이 쓰고 있던 창을 가지고 이 선교사를 위협한 거예요. เขาก็เลยใช้หอกเนี่ยในการให้ความอันตรายกับมิชชันนารี 이 선교사는 혹시나 위험할까 싶어가지고 가슴에다 총을 가지고 간 거예요. แล้วมิชชันนารีคนนี้ครับในตอนเดินทางไปเขากลัวอันตรายนะครับเขาก็เลยเอาปืนไปด้วยกระบ 근데 อกหนึ่ง 상대가 แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ 창을 가지고 위협해요. แล้วก็คือคนชนเผ่าเนี่ยเขาใช้หอกเนี่ยกำลังจะแทงเขา 아니다, 우리는 당신들을 싸우려고 온 것이 아니라 당신들을 도우려고 왔다. แล้วมิชชันนารีก็บอกว่าไม่ใช่เราไม่ได้มาเพื่อต่อสู้แต่มาเพื่อช่วยเหลือท่าน 계속 얘기하는데도 ก็พูดแบบนี้อยู่นะครับ 나중엔 위협하다 못해 이제는 죽이는 거야. แล้วภายหลังสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาถูกหอกนั้นแทงตายครับ 여러분 그 아프리카 원주민 사람들이 그 사람을 죽이고 나서 보고 나서 의문이 하나 생겼어요. แล้วคนแอฟริกาที่เป็นคนชนเผ่านะครับหลังจากที่ฆ่ามิชชันนารีคนนี้เสร็จแล้วเขาเกิดความสงสัยอย่างหนึ่งครับ 그 사람을 죽이고 품에서 보니까 그 안에 총이 있는 거야. เพราะว่าแทงแล้วตายแล้วพอเขาค้นดูก็มีปืนอยู่ 왜 총이 있는데 แล้วเขาก็คิดครับว่าทำไมมีปืน 창에 맞아 죽었을까? แต่ยอมโดนแทงตาย 궁금했었는데 เขาเกิดความสงสัย 그 선교사의 아내가 또 선교사가 돼서 그 지역을 간 거예요. แล้วภรรยาของมิชชันนารีท่านนี้ครับเขาก็ไปเป็นมิชชันนารีในพื้นที่นี้ที่สามีของเขาเสียชีวิต 그리고 그 원주민들을 만난 거예요. แล้วก็ได้เจอกับคนชนเผ่าที่นั่นครับ 그때서야 비로소 이 원주민이 깨달은 거예요. เขาก็เลยตระหนักครับ 이 사람이 총이 있었는데도 나를 죽이지 않았구나. ว่าเขามีปืนแต่เขาเลือกที่จะไม่ฆ่า 총이 있는데 창에 찔려 죽은 이유가 뭐냐? เหตุผลที่เขามีปืนแต่ถูกหอกแทงตายเพราะอะไร 나는 구원받아 영생이 있는 자로서 나는 죽으면 천국 가지만 เขามีข่าวประเสริฐเขาตายตอนนี้เขาไปแผ่นดินสวรรค์เลย 내가 창을 갖고 드는 사람을 총을 쏘면 정당방위 정상적인 거지만 แต่การที่เขายิงมันหมายความว่าเขายิงอย่างถูกกฎหมายถูกไหมครับเพราะเขาโจมตีเราก่อนเราก็เลยโจมตีสวนกลับ 그 사람은 죽어서 지옥 가기 때문에 แต่ถ้าเขาโดนยิงเขาตายเขาลงนรกแน่นอน 내일을 위해서 오늘 포기한 거예요. เขาก็เลยละทิ้งวันนี้เพื่ออนาคต 그 사람이 그 아프리카 원주민들을 찾아가서 많은 선교를 한 적이 없어요. มิชชันนารีท่านนี้ไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่นะครับหรือไปทำภารกิจเยอะในแอฟริกา 근데 그 사람은 참 선교를 한 แต่ 사람이에요. เขาเป็นคนที่ทำภารกิจที่แท้จริงครับ 하나님의 말씀을 이해한 사람이요, 깨달은 사람이요, 진짜 보이지 않게 하나님의 말씀을 전하는 사람이에요. เขาเป็นคนที่เข้าใจพระวจนะนำใช้ชีวิตตามพระวจนะและส่งต่อพระวจนะอย่างแท้จริง 여러분 이게 믿음의 ทุกท่านครับ 힘입니다. นี่คือกำลังของความเชื่อครับ 그런 가운데 오늘 하나님께서 아브라함에게 이제 그 믿음을 주시려고 그 약속을 실제로 보여주셨어요. ท่ามกลางความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ พระเจ้าเปิดเผยให้อับราฮัมนั้นเห็นถึงความเชื่อนี้จริง 그게 뭐냐? ๆ นั่นคืออะไร 3년 된 동물들을 갖고 오려는 คื 거예요. อการที่ให้เอาสัตว์ที่อายุครบ3 ปีมาให้กับเรา 많은 동물을 가져오는데 반드시 3년 된 동물을 갖고 오려는 เอา 거예요. สัตว์มากมายมาแต่ต้องอายุ3 ปี 왜 이유가 뭐냐 하면 เหตุผลเพราะอะไรนะครับ 동물은 3년이 돼야 완전히 성숙해진 거라고 얘기하더라고요. เพราะว่าเห็นเขาพูดกันแบบนี้ครับว่าสัตว์เนี่ยเมื่อเขาอายุครบ3 ปีแล้ว ถือว่าเป็นสัตว์ที่โตบริบูรณ์แล้ว 그래서 완전한 동물을 제물로 삼으시겠다는 하나님의 뜻인 거죠. นั่นหมายความว่าพระเจ้าต้องการที่จะให้ถวายสัตวบูชาที่สมบูรณ์แบบ 그 3년 된 완전한 동물을 갖고 오게 해서 반으로 쪼개라 และ 그랬습니다. ก็ให้ผ่าครึ่งครับ 반으로 쪼갠다는 의미는 뭐지요? หมายความว่ายังไง 분리되는 거요. 곧 죽음이에요. หมายถึงการที่แยกจากกันครับคือความตาย 하나님은 아브라함과 죽음을 담보로 한 약속을 한 겁니다. นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมโดยหลักค้ำประกันคือความตาย 그리고 반으로 쪼개서 그 쪼갠 걸로만 죽음으로만 약속한 것이 아니라 แล้วไม่ได้ทำสัญญาเพียงแค่ความตายเท่านั้นครับ 그 사이를 햇불이 지나가게 했어요. แต่ว่าระหว่างสัตว์นั้นพระเจ้าให้คบเพลิงของพระองค์นั้นเดินผ่าน 그 햇불의 의미는 แล้วความหมายของคบเพลิงนั้น 심판인 คือ 겁니다. การพิพากษาครับ
약속은 죽음으로만 끝나는 것이 아니라 죽은 후에 심판이 있다는 거예요. นั่นหมายความว่าสัญญานั้นมันจะไม่จบลงที่ความตายแต่จะเนื่องไปสู่การพิพากษาด้วย 그러면서 여기서 중요한 것은 뭐냐? และสิ่งที่สำคัญในนี้คืออะไรรู้ไหมครับ 하나님은 하나님이 하시고자 하는 일을 믿는 자에게 미리 말씀해 พ 주신다는 ระ 거예요. เจ้าจะตรัสในสิ่งที่พระองค์จะทรงทำแก่ผู้ที่เชื่อในพระองค์ครับ 맞죠? แน่นอนครับ 그것은 무슨 의미냐? หมายความว่ายังไง 믿는 자와 믿지 않는 자를 구별하시겠다는 พ 거예요. ระเจ้ากำลังแยกระหว่างผู้ที่เชื่อและผู้ที่ไม่เชื่อครับ 저와 여러분들이 어디 바깥에 나갔다가 ถ้าเราออกไปข้างนอก 외국이나 지방에 갔다가 สมมุติว่าไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศ 일정이 늦어지면 แล้วตารางมันเคลื่อน 그 늦어진 거 사실을 การที่เรามาสายนะครับ 나를 เรามาช้าลง 믿는 자들에게는 미리 얘기해 เรา 주잖아요. ก็จะบอกกับคนที่เชื่อใจเราล่วงหน้าถูกไหมครับว่าเราไปสายนะ 근데 그 사실을 믿지 않는 자한테 미리 이야기해 줄 건 없잖아요. แล้วมันก็ไม่มีเหตุผลที่เราต้องไปบอกกับคนที่ไม่ได้เชื่อเราถูกไหมครับ 저도 여러 번 경험이 있거든요. อาจารย์ก็เคยมีประสบการณ์กับเรื่องนี้ 제가 늦어지면 ถ้าอาจารย์สาย 저희 집사람한테 전화해서 อาจารย์ก็จะโทรหาภรรยา 어떻게 해서 늦어지게 ว่า 됐다. มันดีเลย์อย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็เลยสาย 반드시 얘기해 주죠. ก็จะบอกแน่นอนครับ 근데 그럴 경우에 제가 우리 아파트에 있는 경비한테 얘기해 준 적은 한 번도 없어요. แต่ว่าอาจารย์ไม่เคยโทรหารปภที่คอนโดนะครับว่าจะไปสาย 그 미안하지만 내가 믿는 자와 믿지 않는 자가 구별된 거죠. มันแตกต่างครับคนที่เราเชื่อกับคนที่เราไม่เชื่อ 우리도 그럴진데 하나님이 하물며 당연한 거죠. ขนาดเรายังเป็นเลยครับแล้วทำไมพระเจ้าจะไม่เป็นล่ะครับ 그래서 하나님은 미리 아브라함에게 오늘 미리 예언하신 말씀이 있어요. พระเจ้าจึงพยากรณ์กับอับราฮัมล่วงหน้าครับในวันนี้ 그게 너희 후손이 นั่นคือลูกหลานของเจ้า 400년간 이방에 객이 된다는 거야. จะเป็นทาสของต่างชาติ 400 ปี 그리고 4대 만에 다시 돌아온다는 และ 거야. ใน 4 รุ่นเชื้อสายของเจ้านั้นจะกลับมา 그 말씀이 그대로 성취되었거든요. และพระวจนะนั้นก็สำเร็จขึ้นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ครับ 나중에 기회가 되면 말씀드리겠지만 왜 400년 동안 객이 되게 했느냐. เดี๋ยวในอนาคตถ้ามีโอกาสจะพูดนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็น 400 ปี 이스라엘 사람들을 민족으로 만들어서 사용하시고자 하는 하나님의 뜻이죠. คือแผนการของพระเจ้าที่จะให้อิสราเอลนั้นกลายเป็นชนชาติและพระเจ้าจะใช้พวกเขา 그래서 결론적으로 말씀을 드리면 เพราะฉะนั้นในบทสรุปของวันนี้ครับ 아브라함에게 하나님은 어떤 분이냐. สำหรับอับราฮัมแล้วพระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบไหน 불가능을 확인시켜 주시고 불가능을 가능케 하시는 하나님이에요. เป็นผู้ที่ยืนยันความเป็นไปไม่ได้ และให้ความเป็นไปไม่ได้นี้กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ 아브라함은 많은 세월 동안 하나님을 믿는다고 하지만 완전하게 믿지 않았어요. ในตลอดระยะเวลานานนะครับอับราฮัมปากบอกเชื่อ แต่เขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าแบบสมบูรณ์ครับ 우리가 잘 알고 있지만 본토 친척을 떠나라고 할 때 조카 롯을 데리고 나갔어요. เหมือนกับที่เรารู้จักกันดีนะครับในตอนที่พระเจ้าบอกว่าให้ออกจากบ้านเกิดญาติพี่น้องและบิดาของเจ้าเขาพาหลานไปด้วย 내가 내게 지시한 땅에서 머물라고 했을 때 แล้วพระเจ้าก็บอกว่าไปอยู่ในดินแดนที่เราเลือกไว้แก่เจ้า 기근이 들어오니까 애국으로 피난을 พอ 갔어요. มีการอาหารปุ๊บหนีไปต่างประเทศครับ 오늘도 모든 동물을 반으로 쪼개라 그랬는데 วันนี้ก็เช่นกันพระเจ้าบอกว่าให้ผ่าครึ่งทั้งหมด 작은 비둘기는 쪼개지 않았어요. แต่นกเขาไม่ได้ผ่าครับ 하나님께 순종한다고 하면서 믿는다고 하면서도 완전한 믿음을 드리지 못했어요. นั่นหมายความว่าอับราฮัมเชื่อพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้า แต่ไม่สามารถเชื่อและเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์ได้ 우리가 나중에 확인하겠지만 그러나 창세기 22장에서 하나님은 그 아브라함에게 완전한 믿음을 가질 수 있도록 인도하셨어요. แต่ว่าในภายภาคหน้านะครับในปฐมกาลบทที่ 22 พระเจ้าทรงให้อับราฮัมมีความเชื่อที่สมบูรณ์ 그래서 저와 여러분들이 이 사실을 통해서 깨달아야 될 것이 เพ 뭐냐면요. ราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นที่เราต้องตระหนักโดยผ่านเหตุการณ์นี้นะครับ 아이를 낳을 수 없는 아브라함과 사라에게 แกอับราฮัมและนางซารายที่ไม่สามารถมีบุตรได้ 계속해서 네 자손을 통해서 네 몸을 통해서 네 후손들을 주겠다고 약속하신 이유가 뭡니까? เหตุผลที่พระเจ้าพูดแล้วพูดอีกว่าจะให้เกิดลูกเกิดเชื้อสายโดยผ่านเชื้อสายของเจ้าโดยผ่านตัวเจ้าเพราะอะไร 우리는 결국 그 증거를 봤잖아요. เราเห็นหลักฐานในความจริงนี้ถูกไหมครับ 그 태어날 수 없는 그 사라의 몸에서 이삭이 태어났잖아요. ในกายของซาราที่ไม่สามารถมีบุตรได้ แต่กลับมีบุตรเกิดขึ้น 그건 그 아브라함을 통해서 하시고자 하는 하나님의 미래에 대한 예언이 있는 거예요. นั่นหมายความว่ามีการพยากรณ์ของพระเจ้าที่พระเจ้าอยากจะบอกเราโดยผ่านอับราฮัมในวันนี้ 그게 뭐냐? นั่นคืออะไร 그
동정녀를 통해서 동정녀 마리아를 통해서 예수님의 탄생을 알리신 โด 거예요. ยผ่านสาวมารีสาวพรหมจารี พระเจ้าทรงให้พระบุตรของพระองค์บังเกิดบนแผ่นดินนี้ 절대 아이를 낳을 수 없는 아브라함과 사라를 통해서 이삭이 나온 것처럼 เหมือนกับที่โดยผ่านร่างกายที่ไม่สามารถมีบุตรได้ของอับราฮัมและซารายแต่กลับเกิดอิสอัค 그래서 창세기 속에 이삭이 그 그리스도의 그림자가 역할을 했던 것처럼 เหมือนกับที่อิสอัคนั้นทำหน้าที่เป็นเงาของพระคริสต์ในพระคัมภีร์เดิม 그 실제가 오실 때에 แล้วในตอนที่ตัวจริงมา 어떻게 동정녀가 아이를 낳을 수 สา 있느냐 วพรหมจารีจะมีลูกได้ยังไงครับ 미리 보여주신 พระเจ้า 거예요. เปิดเผยให้เห็นล่วงหน้า 그건 우리에게 뭘 요구하시는 거냐? งั้นพระเจ้าต้องการอะไรกับเรา 우리가 믿는 믿음과 우리의 삶 현실 사이에는요 공간이 있어요. ระหว่างสิ่งพระวจนะพระสัญญาที่เราเชื่อกับความเป็นจริงที่เราอยู่นะครับมันมีช่องว่างอยู่ระหว่างนั้น 아무 능력 없는 우리에게 เราที่ไม่มีความสามารถอะไรเลย 77개 지방을 복음화해라. พระเจ้าบอกว่าให้ทำภารกิจ77 주변 4개국을 도우라. และกอบกู้4ประเทศเพื่อนบ้าน 저 자신을 보거나 ไม่ว่าจะดูตัวอาจารย์เอง 여러분들을 보거나 หรือดูเรา 우리 힘으로 มัน 가능하겠습니까? เป็นไปได้ไหมครับด้วยกำลังของเรา 우리의 현실은 보여지는 그대로예요. ความเป็นจริงคือสิ่งที่ตามองเห็นเนี่ยนะครับที่เราเห็นอยู่ 그래서 그 현실 속에서 뭐가 필요한 거냐? และในความ 믿음이 เป็น 필요한 และ 겁니다. ในความเป็นจริงนั้นเราจำเป็นต้องมีอะไรต้องมีความเชื่อครับ 그 믿음과 현실 사이에 뭐가 있느냐? และระหว่างความเชื่อและความเป็นจริงมีอะไรอยู่ 그 믿음이요. 하나님이 약속으로 하신 말씀이에요. ความเชื่อคือพระวจนะที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ 우리가 그 약속에 대한 믿음이 있어야 되는 และ 거예요. เราต้องมีความเชื่อต่อพระวจนะนั้น 그냥 믿음이 아니라 그 약속을 성취하실 거에 대한 믿음이에요. ไม่ใช่ความเชื่ออะไรก็ได้ แต่เป็นความเชื่อที่เชื่อว่าพระวจนะที่พระเจ้าทรงตรัสนั้นจะสำเร็จอย่างแน่นอน 그 믿음이 곧 순종으로 나타나는 และความ 겁니다. เชื่อนั้นจะปรากฏออกมาเป็นการเชื่อฟังครับ 순종이 곧 기다림으로 나타나는 และ 거예요. การเชื่อฟังนั้นจะปรากฏออกมาเป็นการรอคอยครับ 우리는 그 약속을 붙잡고 수년 10년 넘게 기도해야 하는데 어떻게 기다릴 수 있느냐? เราเชื่อยึดจากพระวจนะอธิษฐานมาเป็น10 ปีแล้วเราจะรอได้ยังไงครับ 기다릴 수 있는 그게 การที่ 은혜예요. เรารอได้นั่นแหละครับพระคุณ 그게 믿음이에요. และนั่นแหละครับคือความเชื่อ 그게 순종인 นั่นแหละครั 겁니다. บคือการเชื่อฟัง 그래서 우리는 지금 아브라함 이야기를 하고 있어요. เพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดถึงเรื่องราวของอับราฮัม 늘 말씀드리지만 แต่ว่าพูดอยู่เสมอนะครับ 이것은 아브라함의 얘기가 아니라 ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของอับราฮัม 아브라함을 통한 그리스도의 แต่เป็น 이야기예요. เรื่องราวของพระคริสต์โดยผ่านชีวิตของอับราฮัม 왜 우리에게 그리스도의 이야기를 전해주시냐? ทำไมพระเจ้าถึงมอบเรื่องราวของพระคริสต์ให้กับ 우리에겐 เรา 그 사명이 있어요. 그리스도의 이야기가 나의 이야기가 돼야 돼요. เพราะเรามีหน้าที่นี้ครับที่ให้เรื่องราวของพระคริสต์นั้นเป็นเรื่องราวของฉัน 그래서 나를 통해서 세상의 이야기가 돼야 돼요. และโดยผ่านฉันเรื่องราวของฉันนั้นต้องกลายเป็นเรื่องราวของโลกนี้ 그것이 하나님이 우리를 부르신 이유라는 거예요. นั่นคือเหตุผลที่พระเจ้าเรียกเราครับ 오늘 제목이 뭡니까? หัวข้อในวันนี้คืออะไรครับทุกท่าน 내 몸에서 날짜예요. ผู้ที่เกิดจากตัวเจ้า 내 현실은 ความเป็นจริงของเรา 절대 소망이 없어 보이는데 ดูไม่มีความหวังอะไรเลย 하나님은 너에게 상속자가 있고 แต่พระเจ้ากลับบอกว่ามีผู้ที่จะรับมรดกจากเจ้า 너를 통해서 하늘의 별같이 땅의 티끌같이 많은 후손들이 생길 โด 것이라는 ย 거예요. ผ่านเจ้าจะเกิดเชื้อสายที่มากเหมือนกับดวงดาวและเหมือนดังเม็ดทราย 그러면서 강조하신 말씀이 뭐냐? 내 몸에서 날짜. และสิ่งที่พระองค์ทรงเน้นย้ำคือผู้ที่เกิดจากเจ้าครับ 근데 그 내 몸에서 날짜가 누구냐? แล้วใครคือผู้ที่เกิดจากตัวเจ้าครับ 바로 그리스도예요. พระคริสต์ครับ 그 내 몸에서 날짜를 통해서 상속자가 나온다는 และ 거예요. โดยผ่านผู้ที่เกิดจากเจ้าจะเกิดเชื้อสายของเจ้า 하나님 말씀의 핵심은 이겁니다. นั่นแหละครับคือใจความสำคัญหลักของ 네 몸에서 약속의 아들 이삭이 태어날 것이다. ว่าโดยผ่านตัวเจ้านั้นจะเกิดอิสอัคที่เป็นลูกแห่งพันธสัญญา 그 이삭을 통해서 และโดยผ่านอิสอัคนั้น 이어지는 그 족보 속에 그리스도가 오실 거라는 โดยผ่าน 거예요. พงศ์พันธุ์นั้นพระคริสต์จะเสด็จมา 그분이 바로 너를 구원한 구원자요. และพระองค์นั้นคือพระผู้ช่วยให้รอดที่ให้เจ้าได้รอด 너의 가문을 구원할 구원자요. เป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่จะให้สายตระกูลของเจ้าจะได้รับความรอด 네 후손들을 구원할 구원자라는 และเป็นพระผู้ช่วย 거예요. ให้รอดที่จะให้ลูกหลานของเจ้าได้รับความรอด 그럼 아브라함에게 내 몸에서 날짜라고 했으면 งั้นถ้าพระเจ้าตรัสแก่อับราฮัมว่าผู้ที่เกิดจากตัวเจ้าแล้ว 그게 저와 여러분들에게 관계가 있어야 되잖아요. มันต้องมีความเกี่ยวข้องกับเราในตอนนี้ถูกไหมครับ 내
내 몸에서 날짜가 그리스도인 것처럼 เหมือนกับที่ผู้ที่เกิดจากตัวเจ้าของอับราฮัมนั้นคือพระคริสต์ 하나님은 우리를 선택해서 우리 안에 그리스도를 주셨다는 พระเจ้า 거예요. ทรงเลือกเราให้ความรอดกับเราและมอบพระคริสต์ให้กับเราเช่นกัน 이제 그 그리스도를 그 그리스도에 대한 약속을 믿고 나가려는 นั่นมัน 거예요. หมายความว่าให้เรายึดจับเรื่องราวของพระคริสต์ด้วยความเชื่อและออกไป 그 이야기가 나의 이야기가 되고 우리 세상의 이야기가 될 수 있게 하라는 และ 거예요. ให้เรื่องราวนั้นเป็นเรื่องราวของเราและให้เป็นเรื่องราวของแผ่นดินโลกนี้ 그런 말이 있어요. 세상에 ในโลกนะครับมีคำพูดแบบนี้ครับ 변지망얼이라는 말이 있어요. เห็นแต่นิ้วลืมดูพระจันทร์ 그러니까 달을 볼 수 있도록 손을 가리켜서 그 달을 보게끔 했는데 หมายความว่าเอานิ้วเนี่ยชี้ไปที่ดวงจันทร์เพื่อให้เห็นดวงจันทร์ 달을 볼 수 있게끔 손으로 그 달을 가리켜 준 거예요. คือชี้ให้เขาเนี่ยเห็นว่านี่คือดวงจันทร์นะ 그럼 달을 봐야죠. 달을. งั้นต้องดูดวงจันทร์ถูกไหมครับ 근데 달을 안 보고 แต่เขาไม่ดู 달을 가리키는 그 손가락을 보면 เขาไปดูนิ้ว 맞습니까? มันถูกไหมครับ 틀린 거지요. มันผิด 그게 무슨 말이냐? แล้วต้องการที่จะพูดถึงอะไร 하나님은 아브라함을 통해서 그리스도를 보려는 พ 거예요. ระเจ้ากำลังบอกเรื่องราวของอับราฮัมเพื่อให้เห็นพระคริสต์ 아브라함의 현실 속에서 ความเป็นจริงที่อับราฮัมมีอยู่นี้ 그리스도를 통한 하나님의 약속을 믿으려는 거예요. ให้เชื่อในพระสัญญาที่มีต่อพระคริสต์ที่พระองค์ทรงตรัสโดยผ่านชีวิตอับราฮัม 네, 오늘도 우리는 งั้นในวันนี้ของเราก็เช่นกัน 이 아브라함을 통해서 그리스도를 보는 거예요. โดยผ่านอับราฮัมเราต้องมองเห็นพระคริสต์ครับ 그 그리스도를 통해서 우리에게 하시고자 하는 하나님의 약속을 보고 믿고 따르려는 거예요. แล้วมองเห็นพระสัญญาที่พระเจ้าจะทรงทำโดยผ่านพระคริสต์นั้น ให้เราเชื่อถือครองและออกไป 근데 오늘 우리가 아브라함 이야기로 끝나면 แต่ถ้าวันนี้ถ้าเรื่องนี้มันจบลงแค่เรื่องของอับราฮัม 우리는 달은 보지 못하고 손가락만 본 거예요. นั่นหมายความว่าเราไม่ได้มองดูดวงจันทร์ครับเรามองแค่นิ้วอยู่ 여러분들의 이해를 돕기 위해서 เพื่อที่จะให้ทุกท่านเข้าใจ 비유를 한 อา 겁니다. จารย์ก็เลยยกตัวอย่างให้ฟัง 손을 보지 마시고 ว่าขอให้ทุกท่านอย่ามองไปที่นิ้ว 달을 바라보시기 แต่ 바랍니다. มองไปที่จันทร์นะครับ 우리의 현실을 바라보지 อย่า 마시고 มองไปที่ความเป็นจริงที่เราอยู่ 이 현실 속에서 역사하시는 แต่มองเห็น 그리스도 안에 있는 하나님의 능력을 믿고 바라보시는 거예요. ถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าที่อยู่ในพระคริสต์ที่กำลังทำการงานในความเป็นจริงนี้อยู่ 하나님은 우리를 이 시대의 언약의 사람으로 부르셨어요. พระเจ้าทรงเรียกเราให้เป็นคนแห่งพันธสัญญาในยุคสมัยนี้ 아까도 말씀드렸지만 100% 하나님이 우리를 부르신 거지 그 부르심에 우리가 한 것이 아무것도 없습니다. และในการทรงเรียกของพระองค์นั้น เราไม่มีอะไรที่ทำเลยแม้แต่นิดเดียวเป็นพระคุณ 100% 그것이 우리에게 믿음이 될 때 และเมื่อสิ่งนี้เป็นความเชื่อของเรา 하나님이 아브라함의 믿음을 가지고 의로 여겼던 것처럼 เหมือนกับที่พระเจ้าทรงถือว่าความเชื่อของอับราฮัมนั้นคือความชอบธรรม 의인이 될 수 없는 우리가 의인이 되는 겁니다. เราที่ไม่สามารถเป็นคนชอบธรรมได้ เราจึงกลายเป็นคนชอบธรรมครับ 우리를 의인 되게 만들어 주신 그 그리스도의 이름으로 โดยผ่านพระนามของพระเยซูคริสต์ที่ให้เราเป็นคนชอบธรรมนี้ 하나님께 영광을 드리는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขออวย 축복합니다. พรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ตลอดทั้ง1สัปดาห์นี้เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยผ่านพระนามของพระองค์ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 그리스도를 통하여 의인 삼아 주시니 감사합니다. ที่พระองค์ทรงให้เรานั้นเป็นคนชอบธรรมโดยผ่านองค์พระเยซูคริสต์ 그리스도를 믿는 믿음으로 하나님께 최고의 영광을 드리는 한 주간이 되게 하여 ขอให้เป็น 주옵소서. 1สัปดาห์ที่เราจะถวายเกียรติสูงสุดแด่พระองค์โดยผ่านพระคริสต์ 살아계신 우리 주 예수 그리스도 이름으로 อ 기도드립니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ 아멘.